lemon grass กาลิงกา turmeric กาเฟลิน add garlic ตาเอกซอยบินออยตราชิลิไมโครเซนพิซซ่าโอเวอร์ขั้นตอนนี้แอดซอสทำสุกร์ออยสตาร์ซอส
It's okay.